ภายใต้หมอกจางแห่งกรุงลอนดอนและประวัติศาสตร์อันยาวนานของจักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินสหราชอาณาจักรไม่ได้มีดีแค่ราชวงศ์หรือวัฒนธรรมผู้ดีแต่เบื้องหลังความสง่างามคือคมเขี้ยวของพญาสิงโตคำรามที่ยังคงความน่าเกรงขามที่สุดในยุโรปจากเจ้าแห่งท้องทะเลสู่เจ้าเวหาและเทคโนโลยีการรบที่ทันสมัยขอเชิญพบกับจัดอันดับสุดยอดอาวุธแห่งกองทัพสหราชอาณาจักรมรดกแห่งสงครามที่โลกต้องจับตามองอันดับที่ 20 Glock 17 Gen 4 จุดเริ่มต้นของความเชื่อมั่นปืนพกสัญชาติออสเตรียที่ชนะใจทหารอังกฤษจนเบียดตำนานเก่าตกขอบประเภทปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่มาซื้อจากออสเตรียบทบาทอาวุธประจำกายระยะประชิดไซด์อาร์มสำหรับป้องกันตัวเองฉุกเฉินเมื่ออาวุธหลักขัดข้องคุณสมบัติเด่นถึงไม่ใช่ของผลิตเองแต่มันถูกเลือกเพราะความเสถียรที่สุดในโลกโครงสร้างโพลิเมอร์น้ำหนักเบาทนทานต่อทุกสภาพอากาศทหารอังกฤษเรียกมันว่าเพื่อนตายที่ไว้ใจได้เสมอเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายมาถึงอันดับที่ 19 L129A1 Sharpshooter Rifle มัจจุราชระยะไกลปืนที่เกิดมาเพื่ออุดช่องว่างระหว่างปืนไรเฟิลจู่โจมและปืนซุ่มยิงประเภทปืนเล็กยาวสำหรับพลแม่นปืนที่มาซื้อจากสหรัฐอเมริกาผลิตโดย LMT บทบาทสังหารเป้าหมายสำคัญในระยะที่ปืนปกติยิงไม่ถึงประมาณ800เมตรคุณสมบัติเด่นใช้กระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงเป็นปืนที่ช่วยให้หน่วยทหารราบอังกฤษสามารถเด็ดหัวฆ่าศึกได้ก่อนที่จะถูกตรวจพบเสียอีกอันดับที่ 18 L7A2 GPMG General Purpose Machine Gun เสียงคำรามที่คุ้นเคยตำนานปืนกลที่รับใช้กองทัพมาอย่างยาวนานและยังไม่มีใครแทนที่ได้ประเภทปืนกลอเนกประสงค์ที่มาผลิตในประเทศพัฒนาจาก FNAG เบลเยียมบทบาทให้การยิงกดดันอย่างหนักหน่วงทั้งแบบถือยิงและติดตั้งบนยานพาหนะคุณสมบัติเด่นทหารอังกฤษตั้งฉายาให้ว่ากิมปี้มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจการยิงที่ดุดันทนทานสมบุกสมบันและสามารถสาดกระสุน 7.62 มิลลิเมตรออกไปเพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของข้าศึกทั้งกองร้อยได้อันดับที่ 17 L85A3 SAS-A3 กระทิงดุฉบับปรับปรุงจากอดีตที่มีปัญหาสู่ปืนบูพับมาตรฐานที่แม่นยำที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกประเภทปืนเล็กยาวจู่โจมที่มาผลิตในประเทศปรับปรุงโดย Heckler & Koch เยอรมนีบทบาทอาวุธประจำกายหลักของทหารราบอังกฤษทุกนายคุณสมบัติเด่นรูปร่างแบบบูพับที่ซ่อนลำกล้องยาวไว้ในตัวปืนที่สั้นทำให้คล่องตัวในที่แคบรุ่น A3 คือการลบจุดอ่อนในอดีตทั้งหมดพร้อมรางพิกัดที่นี่ใหม่และสีเอิร์ธโทนที่พลางตัวได้เนียนกริบในทุกสมรภูมิอันดับที่ 15 NLAW Next Generation Light Anti-Tank Weapon นักล่ารถถังระยะเผาขนอาวุธที่พิสูจน์แล้วว่ารถถังราคาหลักร้อยล้านก็พังได้ด้วยจรวดเพียงนัดเดียวประเภทขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีที่มาผลิตในประเทศพัฒนาร่วมกับสวีเดนซาบทาเลส UK บทบาทอาวุธประจำหน่วยทหารราบเพื่อทำลายรถถังหลักและยานเกราะคุณสมบัติเด่นระบบนำวิถีแบบ PLOS ที่ใช้งานง่ายสุดๆแค่ลากเป้าตามรถถังไม่กี่วินาทีแล้วยิงมันจะคำนวณวิถีเองและที่แสบที่สุดคือโหมด Overfly Top Attack ที่จรวดจะบินผ่านเหนือป้องปืนแล้วระเบิดอัดลงมาใส่จุดที่บางที่สุดของรถถังอันดับที่ 14 AS-90 Braveheart หัวใจผู้กล้าปืนใหญ่อัตราจรที่เป็นดั่งค้อนปอนทุบทำลายแนวรับฆ่าศึกจากระยะไกลประเภทปืนใหญ่อัตราจร155มิลลิเมตรที่มาผลิตในประเทศ BAE Systems บทบาทยิงสนับสนุนระยะไกลเพื่อเปิดทางให้ทหารราบและยานเกราะคุณสมบัติเด่นสามารถยิงกระสุน3นัดได้ภายใน10วินาทีสร้างพายุเหล็กถล่มเป้าหมายได้ทันทีแม้จะเป็นรุ่นเก่าที่กำลังจะถูกแทนที่แต่ความเก่าและอำนาจการทำลายล้างของมันยังคงเป็นที่ยำเกรงในยุโรปอันดับที่ 13 Ajax ดวงตาแห่งกองทัพยานเกราะลาดตระเวนยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ระดับพระการประเภทยานเกราะสายพานลาดตระเวนที่มา
ผลิตในประเภท General Dynamics UK บทบาทลาดตระเวนหาข่าวและสนับสนุนการรบด้วยปืนใหญ่ 40 มิลลิเมตร คุณสมบัติเด่น Ajax ไม่ได้มีดีแค่เกราะแต่มันคือคอมพิวเตอร์เดินได้ ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะสามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทางและส่งข้อมูลให้กองบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ มันคือหูและตาที่ทำให้กองทัพอังกฤษมองเห็นทุกอย่างในสนามรบ อันดับที่ 12 MQ-9B Protector ยมทูตไร้เงา โดรนพิฆาตที่บินข้ามทวีปได้เพื่อเฝ้าระวังและลงทันศัตรูจากฟากฟ้า ประเภท โดรนติดอาวุธ MALE UAV ที่มาซื้อจากสหรัฐอเมริกา General Atomics แต่ปรับแต่งโดย UK บทบาทลาดตระเวนระยะไกลและโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง คุณสมบัติเด่น บินได้นานกว่า 40 ชั่วโมง ติดตั้งขีปนาวุธ Brimstone และระเบิดนำวิถี จุดเด่นคือระบบควบคุมที่สามารถบินร่วมกับเครื่องบินพาณิชย์ในน่านฟ้าปกติได้ เป็นโดรนรุ่นแรกของโลกที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับนี้ อันดับที่ 11 AH-64E Apache Guardian อสูรกายโรเตอร์คู่เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุดในโลกเวอร์ชั่นอัปเกรดเพื่อกองทัพอังกฤษ ประเภทเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มาซื้อจากสหรัฐอเมริกา Boeing บทบาทคุ้มกันกองกำลังภาคพื้นดินและล่าสังหารรถถัง คุณสมบัติเด่น รุ่น E-Guardian มาพร้อมเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นและใบพัดคอมโพสิตแต่ทีเด็ดคือระบบเชื่อมต่อข้อมูล Data Link ที่ทำให้มันควบคุมโดรนได้และมองเห็นภาพสนามรบเดียวกับเครื่องบินรบมันคือนักล่าที่น่ากลัวที่สุดสำหรับรถถังทุกคัน อันดับที่ 10 Sky Saber Land Scepter ดาบแห่งท้องนภาระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ที่แม่นยำดั่งจับวาง ประเภทระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มาผลิตในประเทศ MBDA UK บทบาทสร้างโดมป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางจากเครื่องบินและขีปนาวุธร่อน คุณสมบัติเด่นหัวใจคือจรวด CAMM ที่สามารถยิงได้รอบทิศทาง 360 องศาโดยไม่ต้องหันแท่นยิง เรดาร์ของมันสามารถจับเป้าหมายขนาดเท่าลูกเทนนิสที่บินด้วยความเร็วเสียงได้พร้อมกันถึง 24 เป้าหมาย นี่คือกำแพงที่มองไม่เห็นแต่ผ่านยากที่สุด อันดับที่ 9 Brimstone 2 เพชฌฆาตหลั่งเลือด ขีปนาวุธที่ได้รับการยอมรับว่าแม่นยำที่สุดในการทำลายเป้าหมายเคลื่อนที่ ประเภท ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น พื้นสู่พื้น ที่มาผลิตในประเทศ MBDA UK บทบาททำลายรถถัง ยานเกราะและเรือเร็วโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมาย คุณสมบัติเด่นใช้ระบบนำวิถีคู่ เรดาร์และเลเซอร์ทำให้ไม่มีทางพลาดเป้า มันสามารถยิงเป็นชุดซาโวใส่ขบวนรถถังแล้วจรวดแต่ละลูกจะคุยกันเองเพื่อเลือกเป้าหมายไม่ให้ซ้ำกันมันคือความฉลาดที่มาพร้อมความตาย อันดับที่ 8 Challenger 3 ราชันคืนบัลลังก์การกำเนิดใหม่ของรถถังที่ได้ชื่อว่าเกราะหนาที่สุดในโลก ประเภทรถถังหลัก Main Battle Tank ที่มาผลิตในประเทศ Rheinland BAE Systems Land บทบาทหัวหอกในการบุกทะลวงและทำลายยานเกราะฆ่าศึก คุณสมบัติเด่นอัปเกรดจาก Challenger 2 ด้วยปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ 120 มิลลิเมตรมาตรฐานนาโตและเกราะลับสูตรเฉพาะโชแบมหรือ Dorchester ที่ปรับปรุงใหม่พร้อมระบบป้องกันเชิงรุก Trophy ที่ยิงสกัดจรวดฆ่าศึกได้ก่อนถึงตัวรถ อันดับที่ 7 Type 26 Frigate City Class นักรุกแห่งมหาสมุทรเรือฟริเกตปราบเรือดำน้ำที่ทั่วโลกต่างต่อคิวขอซื้อแบบแบรนด์ประเภทเรือฟริเกตที่มาผลิตในประเทศ BAE Systems บทบาทคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบินและล่าทำลายเรือดำน้ำคุณสมบัติเด่นออกแบบมาให้เงียบกริบเพื่อภารกิจปราบเรือดำน้ำโดยเฉพาะมีห้องบรรทุกโดรนและเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่พร้อมท่อยิงแนวดิ่งที่รองรับขีปนาวุธหลากหลายชนิดเป็นเรือรบอเนกประสงค์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดลำหนึ่งอันดับที่ 6 Type 45 Destroyer Daring Class โล่แห่งราชนาวีเรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่อังกฤษเคยสร้างมาประเภทเรือพิฆาตติดอาวุธนำวิถีที่มาผลิตในประเทศ BAE Systems บทบาทป้องกันภัยทางอากาศระดับกองเรือ Fleet Air Defense คุณสมบัติเด่นโดดเด่นด้วยเรดาร์แซมซันทรงกลมบนยอดเสาที่หมุนติ้วตรวจจับได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรสามารถติดตามเป้าหมายได้นับร้อยและสั่งการขีปนาวุธ Aster เพื่อสกัดกันภัยคุกคามได้พร้อมกัน
ว่ากันว่าเรือลำเดียวสามารถคุมน่านฟ้าได้ทั้งเมืองลอนดอนอันดับที่ 5 Storm Shadow เงาพญายมขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่เจาะทะลวงได้แม้กระทั่งบังเกอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดประเภทขีปนาวุธร่อนโจมตีลึก Cruise Missile ที่มาผลิตในประเทศ MBDA UK ร่วมกับฝรั่งเศสบทบาททำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่มีมูลค่าสูงเช่นศูนย์บัญชาการหรือคลังกระสุนคุณสมบัติเด่นบินเรียบพื้นด้วยความเร็วเกือบเสียงและมีเทคโนโลยีสเตลท์ทำให้ตรวจจับยากมากหัวรบ BROAC 2 ชั้นแรกเจาะทะลวงคอนกรีตชั้น 2 เข้าไประเบิดภายในสร้างความเสียหายยับเยินจากข้างในอันดับที่ 4 Eurofighter Typhoon พายุหมุนแห่งยุโรปเครื่องบินรบที่คล่องตัวที่สุดและเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศอังกฤษที่มาผลิตร่วมกันในยุโรป UK เยอรมนีอิตาลีสเปนบทบาทครองอากาศและโจมตีภาคพื้นดินคุณสมบัติเด่นบินปีกแบบเดลต้าขนาดทำให้มันบินผ่าแผลงได้เหนือกว่าใครในการรบระยะประชิด Dogfight สามารถบินความเร็วเสียงได้โดยไม่ต้องใช้สันดาปท้าย Super Cruise และแบกอาวุธได้พรุงพลังเต็มพิกัดอันดับที่ 3 F-35B Lightning II สายฟ้าฟาดจากเวหาเครื่องบินรบยุคที่ 5 รุ่นบินขึ้นระยะสั้นลงจอดทางดิ่งที่ฉลาดที่สุดในโลกประเภทเครื่องบินขับไล่สเตลท์หลากบทบาทที่มาซื้อจากสหรัฐอเมริกา Lockheed Martin UK เป็นหุ้นส่วนระดับหนึ่งบทบาทโจมตีทางยุทธศาสตร์จากเรือบรรทุกเครื่องบินคุณสมบัติเด่นความสามารถสเตลท์ที่เรดาร์มองไม่เห็นผสานกับการขึ้นลงทางดิ่งทำให้มันเปลี่ยนเรือบรรทุกเครื่องบินให้กลายเป็นฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ที่ทรงพลังที่สุดมันคือคอมพิวเตอร์บินได้ที่เห็นศัตรูก่อนและยิงทำลายก่อนเสมออันดับที่ 2 Astute Class Submarine เพชฌฆาตเงียบเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทันสมัยและเงียบที่สุดเท่าที่อังกฤษเคยมีประเภทเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ที่มาผลิตในประเทศ BAE System บทบาทล่าทำลายเรือดำน้ำเรือผิวน้ำและโจมตีฝั่งด้วยขีปนาวุธคุณสมบัติเด่นไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงตลอดอายุการใช้งาน 25 ปีผลิตออกซิเจนและน้ำจืดเองได้ดำน้ำได้รอบโลกโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาระบบโซน่าของมันดีขนาดที่ว่าถ้ามันจอดอยู่ที่อ่าวอังกฤษก็สามารถได้ยินเรือออกจากท่าที่นิวยอร์กได้ในทางทฤษฎีอันดับที่ 1 Trident D5 Vanguard Class Submarine คำพิพากษาวันสิ้นโลกนี่ไม่ใช่อาวุธเพื่อการรบแต่คืออาวุธเพื่อหยุดยั้งสงครามทั้งมวลประเภทขีปนาวุธข้ามทวีปบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ SLBM ที่มาตัวจรวดจากสหรัฐหัวรบและเรือดำน้ำผลิตใน UK บทบาทการป้องปรามนิวเคลียร์ Deterrent หลักประกันความอยู่รอดของชาติคุณสมบัติเด่นยิงจากเรือดำน้ำชั้นแวนการ์ดที่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในมหาสมุทรจรวด Trident 1 ลูกสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แยกเป้าหมายได้หลายหัวรบมี REF อำนาจทำลายล้างเพียงลูกเดียวสามารถลบเมืองใหญ่หายไปจากแผนที่ได้นี่คือไพ่ตายใบสุดท้ายของสหรัฐอาณาจักรที่ทำให้อริราชศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะคิดโจมตีเกาะอังกฤษอันดับพิเศษหน่วยรบพิเศษ SAS Special Air Service ตำนานที่มีลมหายใจประเภทหน่วยรบพิเศษ Tier 1ที่มากองทัพบกสหรัฐอาณาจักรบทบาทปฏิบัติการพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายและภารกิจลับหลังแนวฆ่าศึกคุณสมบัติเด่นต้นแบบของหน่วยรบพิเศษทั่วโลกคำขวัญ Who Dash Wins ผู้กล้าคือผู้ชนะไม่ใช่คำคุยทักษะการรบความฉลาดและความอึดของพวกเขาคืออาวุธที่อันตรายยิ่งกว่าขีปนาวุธใดๆเพราะพวกเขาสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของสงครามได้ด้วยกำลังคนเพียงหยิบมือเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเขี้ยวเล็บของพญาสิงโตแห่งเกาะอังกฤษแม้การเวลาจะเปลี่ยนไปแต่อังกฤษยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีและประสบการณ์คือกุญแจสำคัญแห่งอำนาจคุณคิดว่าอาวุธชิ้นไหนเจ๋งที่สุดหรืออยากให้เราเจาะลึกกองทัพของประเทศไหนต่อคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและไม่พลาดเรื่องราวทหารมันๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปทิปชาอังกฤษก่อนนะครับสวัสดีครับ